สวัสดีปีใหม่ช่องไก่ครีเอเตอร์นะครับครับทักทาย สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ 2020 นะคะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนนะครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็การงานก้าวหน้ากับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดนางรำนางรองอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีคนเยอะมาก เยอะมากเลยนะครับเพื่อนดูนะครับน้ำใสมาก ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินอยู่ที่ริมหาดนะครับน้ำใสนะครับพระอาทิตย์ใกล้ตกดินเนี่ยนะครับว้าวคนกำลังลงเล่นน้ำเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าแดดเริ่มไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะครับ5 โมงเย็นจะเป็นต้องรอบๆบริเวณชายหาดเพื่อนๆดูนะครับหาดนางรำที่นี่นะครับก็จะเป็นของทหารนะครับก็ค่าบริการผ่านประตูก็20 บาทนะครับเขาก็จะมีให้บริการนะครับเช่าเสื่อนะครับแล้วก็เรียกอะไรนะเก้าอี้นอนนะครับแล้วก็มีถังน้ำแข็งด้วยนะครับมีจำหน่ายเครื่องดื่มด้วยแต่จุดบริเวณชายหาดนะครับเขาไม่ให้เขาห้ามสูบบุหรี่นะครับเพื่อนๆดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นการไม่รบกวนคนที่มาพักผ่อนริมชายหาดนะครับไม่มีกลิ่นบุหรี่นะครับผมว่าเขาควบคุมดีนะครับก็ให้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆที่จะเดินทางมาเที่ยวหาดนางรำนะครับบริเวณนะครับด้านหลังนะครับตรงด้านหลังนี้นะครับเขาก็จะมีบานาน่าโบ๊ทให้บริการเล่นด้วยนะครับแต่ค่าบริการผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นดูนะครับก็ได้แต่นั่งดูเพื่อนๆเล่นนะครับเพื่อนๆนะครับชอบสไตล์แนวทำคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ